การทดสอบนะครับเรือ Grand Pro Anchor ของแบรนด์ไวบุ๊กนะครับก็เรื่องของการยืนนะเรื่องของการพายเรื่องของการแข่งน้ำโดยรวมการใช้มอเตอร์ไซค์โอเคก็ได้ทดสอบแล้วก็ถือว่าระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับดีมันที่ได้น้ำเดียวก็ที่ต่อไปเวลาประเทศอะไรที่คนอันตรายต้องมีชูชีพนะครับที่เราต้องขอโทษทีเพราะว่า